ตอนนี้เรามาติดตามเนื่องจากว่าเป็นวันวาเลนไทน์นะคะก็ไม่แปลกใจค่ะที่พี่วินดีเซลจะทำคลิปร้องเพลงให้กับดิฉันและคุณๆโดยเฉพาะค่ะสำหรับคนโสดปีนี้ที่กำลังเหงาในวันวาเลนไทน์เรามีของขวัญสุดพิเศษจากวินดีเซลพระเอกหนุ่มล่ำจาก Fast and Furious มาให้ทุกคนได้ชมกันรับรองดูแล้วจะต้องอมยิ้มไปกับความน่ารักค่ะCan't spend another minute getting over loving you. If you don't ever say yes, yeah, Vin Diesel ได้ปล่อยวิดีโอตัวเองร้องคาราโอเกะเพลง My Heart Is Open นะคะเพลงรักสุดซึ้งของ Maroon 5 featuring Gwen Stefani.ให้แฟนๆได้ชมกันเป็นของขวัญเทศกาลวันแห่งความรักตอนนี้ก็มีคนเข้าไปชมนับล้านครั้งในแฟนเพจของเขาซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูแล้วอารมณ์ดี เพราะว่าร้องเพี้ยนเหลือเกิน เห็นในความจริงใจกับการมอบความสุขคืนกำไรให้กับแฟนคลับโดยเฉพาะตอนที่ทำมือเป็นรูปหัวใจบ้องแบวช่วงท้ายสาวๆที่เห็นก็ปลื้มเป็นพิเศษเพราะไม่คิดว่าพระเอกดูพระเอกที่แบบเข้มๆโหดร้ายจะทำอะไรน่ารักเป็นนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่วินดีเซลทำวิดีโอในวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนคลับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยร้องเพลง Stay ของ Rihanna featuring Nicki Echo ให้เป็นของขวัญเมื่อปีที่แล้วก็มีคนเข้าชมไปถึง39ล้านครั้งเลยทีเดียววินดีเซลไม่เคยปิดบังว่าชอบร้องเพลงแม้จะร้องเห่ยไม่เหมือนกับนักร้องมืออาชีพแต่เขาก็เคยโชว์สเต็ปการเต้นเพลง Dark Horse ของ Katy Perry แล้วก็โยกเบาๆ Drunk in Love แบบ Beyoncé รวมถึงร้องเพลง Stay With Me ของ Sam Smith ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกด้วยนะคะตอนนี้แฟนๆของ Vin Diesel ก็มีการเข้าไปกดไลค์ในเพจแล้วกว่า90ล้านคนและคาดว่าจะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะแฟนๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเป็นดาราฮอลลีวูดที่ไม่ถือตัวแล้วก็เอาใจใส่ต่อแฟนคลับมาก Cause you're all I need This ain't จะเหมาะมากถ้าเขาใส่หน้ากากกรูต แล้วก็ร้อง I am Groot ร้องเพลงทั้งเพลงเลยมันจะรัดที่สุดนะคะ